หลังจากที่เกิดเหตุแผ่นดินไหวในวันนี้ทุกหน่วยงานได้ร่วมมือกันอย่างเต็มที่เพื่อค้นหาผู้รอดชีวิตไม่ว่าจะเป็นมูลนิธิร่วมกตัญญูที่นำอุปกรณ์ทันสมัยและทีมเจ้าหน้าที่ที่ผ่านการฝึกฝนมาอย่างดีรวมไปถึงมูลนิธิกู้ภัยสว่างที่ไม่ยอมแพ้แม้สถานการณ์จะโหดร้ายและยังมีหน่วยงานอื่นๆที่ต่างช่วยกันอย่างเต็มที่ไม่เพียงเท่านั้นทหารไทยยังได้เข้าร่วมในภารกิจในครั้งนี้พวกเขาใช้ทั้งเครื่องมือหนักและกำลังเข้าค้นหาผู้คนในพื้นที่ที่ยากจะเข้าถึงการประสานงานและความพยายามของทุกฝ่ายคือแสงสว่างที่กำลังปลอบโยนในความมืดหัวใจของผู้ที่ยังรอคอยทุกชีวิตมีค่าทุกนาทีคือโอกาสทุกความพยายามคือความหวังที่ไม่มีวันดับเราต่างมุ่งหวังว่าจะสามารถนำผู้รอดชีวิตออกจากซากปรักหักพังนี้ให้โดยเร็วที่สุดเพราะนี่คือหน้าที่ที่ไม่เคยละเลยในฐานะมนุษยชาติที่ต้องดูแลซึ่งกันและกัน